หมู่บ้านเหล่านี้ก็ห่างไกลจากความเจริญก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือ Nobody could bring the medicine to this village. ไม่มีใครสามารถเอายานี้ไปถึงหมู่บ้านนี้ได้ But I had a medicine. แต่ผมก็มียาผมก็เอามา I brought the medicine ผม to ก็ this เอายา village. ไปที่หมู่บ้านนั้น But I was too late. แต่ผมไปช้าไปตายไปแล้ว80-90%ของคนไปแล้ว At that village, I thought if I came here the 1 week before, I could save most of people here. ผมก็เลยเสียใจมากผมก็เลยนั่งคิดถ้าผมได้มาที่นี่ก่อนหน้านี้สัก1 อาทิตย์ผมก็ได้ช่วยชีวิตของคนเหล่านี้ If I come 1 day earlier, I could save some people in this village. ไม่ได้1 วันก็น่าจะช่วยคนได้เป็นบางส่วน But I was too late. แต่ผมมาช้า That's why so many people died there. นี่เหตุผลที่คนตายมากมาย So I kneel down there and I promised God. ผมก็เลยคุกเข่าแล้วก็สัญญากับพระเจ้า God never be late in the ขอให้ future. ผมไม่ล่าช้าอีกต่อไปในอนาคตผมไม่ล่าช้าแล้ว When I heard that there is a 22 million people in Isan never heard the gospel, this traumatic the memory popped up. ผมก็เลยเมื่อได้ข่าวว่ามี22 ล้านคนที่ประเทศภาคอีสานนี้แหละที่ไม่เคยได้ข่าวประเสริฐผมก็เลยรู้ว่าผมต้องไม่ช้าแล้วต้องรีบประกาศ I thought if I help these Isan people now, I can be late again. ถ้าผมไม่ช่วยเวลานี้เดี๋ยวนี้อาจจะล้าช้าอีก So that's why I turned my life goal from Laos to Isan. ผมก็เลยหันเป้าหมายฉันจากผมจากประเทศลาวมาที่ภาคอีสาน But I didn't know about the Isan. I didn't know at all. แต่ผมไม่รู้จักภาคอีสานเลยไม่รู้สักนิด I didn't know about the Thailand. ผมก็ไม่รู้จักประเทศไทยว่าเป็นยังไง So I started with the many books, theses, and meet the missionaries and meet the friends. ผมก็เลยเริ่มอ่านหนังสือเริ่มที่จะถามคนเริ่มที่จะหาเพื่อน But I didn't know how to help this Isan. แต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าจะช่วยคนอีสานให้รู้จักพระเจ้าได้ยังไง So I asked my friend and missionaries, so let's try to share the gospel. ผมก็เลยบอกกับเพื่อนบอกกับมิชชันนารีบ้านเราเอาไปแบ่งปันข่าวประเสริฐ They said, yeah, we tried, but that's impossible to reach 22 million people เอา here. เพื่อนผมบอกว่าเราออกไปแล้วเราพยายามแล้วแต่ว่าทำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลย Let's try to plant a church, but they said, we tried, but it doesn't work here. ผมก็เลยบอกเขาว่าออกไปตั้งคริสตจักรเลยเพื่อนบอกว่าพยายามแล้วทำไม่ได้ I told them several things, but they said that we tried, but impossible. ผมก็เลยแนะนำนี้แนะนำนู้นเขาบอกว่าเราพยายามแล้วแหละทำไม่ได้ So what should I do here? ผมก็เลยคิดแล้วผมล่ะจะทำอะไรล่ะ Then God gave us the idea 능남성 that time. พระเจ้าก็เลยประทานความคิดนี้แหละ1 능남성 idea is make all church members evangelists. อันนี้1 นี้ก็จะทำให้สมาชิกในคริสตจักรทุกคนได้เป็นนักประกาศ And when I visit the Jangwar and had the 능남성 training, most of the church members said, "루스든데." เมื่อผมไปถึงจังหวัดนะคะเราก็แนะนำวิวาการฝึกการอบรม1 สมาชิกเกือบทุกคนในโบสถ์ตื่นเต้น Yeah, they said, "루스든데." เขาบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้น I cannot speak Thai, but I remember this word "뜬뜬." แม้ว่าผมพูดภาษาไทยไม่ได้แต่ฉันก็ฟังคำนี้ได้ตื่นเต้น So these pastors, you have to make your church members 뜬뜬. เลยพวกเราที่เป็นศิษยาภิบาลนะคะต้องทำให้สมาชิกตื่นเต้นอย่างนี้แหละ If you don't ask your church members to practice 능남성, you persecute your church members. ถ้าคนไม่สามารถทำให้สมาชิกตื่นเต้นก็คือไม่สามารถทำได้ You have to ask your church members to practice 능남성. คุณต้องบอกสมาชิกให้ออกไปทำเลยออกไปทำ1 All your church members will feel that this kind of exciting. แล้วก็สมาชิกคนทุกคนจะรู้สึกตื่นเต้น I realize all Konisan when they share the gospel, practice 능남성, 루스뜬뜬. ผมก็รู้สึกว่าคนอีสานทุกคนเมื่อออกไป1 ก็จะตื่นเต้นกับทุกคน If you want to change your church, then try to practice 능남성.
ถ้าคนอยากให้คริสตจักรคนเปลี่ยนแปลงก็ต้องไปทำ1 นำ 2 So I believe this is 1 นำ 2 is a gift from God. ผมก็เลยเข้าใจว่า1 นำ 2 นี้ก็เป็นกุญแจสำคัญจากพระเจ้า I didn't expect this thing, but this is a gift from God. ผมไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังแต่ว่าเป็นของขวัญจากพระเจ้า This is not just make your church grow. อันนี้ไม่ได้ทำให้คริสตจักรคนโตอย่างเดียว This is not just make up the church members make more new church members. ไม่ได้ทำให้ขยายคริสตจักรคนให้มีสมาชิกมากขึ้นอย่างเดียว But when you practice 1 นำ 2, your church can be changed first. แต่เมื่อคนทำตาม1 นำ 2ก็คริสตจักรคนก็จะเปลี่ยนแปลงก่อน I think all the church in Isan practice 1 นำ 2 first. คริสตจักรทุกคริสตจักรในประเทศไทยในภาคอีสานต้องฝึกทำ1 นำ 2ก่อน And all churches in Isan will be changed first. แล้วก็คริสตจักรทุกคริสตจักรในภาคอีสานต้องถูกเปลี่ยนแปลงก่อน So if Achan and the church members here, if you don't practice 1 นำ 2 yet, try. ถ้าคนยังไม่ได้ลองทำก็ไปลองทำก่อน So this is not just my testimony, my experience. ไม่ได้เป็นความคิดคำพยานของผมไม่ได้เป็นแค่ประสบการณ์ของผม In the Bible, there is a similar story in the Bible. ในพระคัมภีร์ก็มีเรื่องที่คล้ายๆกัน In the book of Luke chapter 10, Jesus sent out his disciples. ในลูกาบทที่10พระเยซูส่งสาวกออกไป And the disciples come back and share the gospel in verse 17. แล้วสาวกกลับมาในข้อที่17 They share the testimony in the verse 17. แล้วก็ได้เป็นพยานในข้อ17 They said, "ตื่นเต้น." พวกเขาพูดว่าอะไรตื่นเต้นสาวกเป็นตื่นเต้นนะคะ Yeah, Jesus' disciples and your church members confess the same thing. ก็เลยเหมือนกันนะสมาชิกของพวกเราที่ตื่นเต้นก็เหมือนกันกับสาวกพระเยซูก็ตื่นเต้นเช่นกัน Because we go out and meet the people, share the gospel, we feel exciting. เพราะว่าเมื่อเราออกไปแบ่งปันข่าวประเสริฐเรารู้สึกไงตื่นเต้น Sometimes the miracles happen, great things happen. บางครั้งก็มีการอัศจรรย์เกิดขึ้น Sometimes the sick healed right away. บางครั้งคนป่วยก็รับการรักษาทันทีทันใด Sometimes the problem solved right away. บางครั้งมีปัญหาและปัญหานั้นถูกแก้ทันทีทันใด Sometimes a broken family the healed right away. บางครั้งครอบครัวที่แตกแยกนะคะได้รับการรักษาให้สมบูรณ์แบบอีกรอบ There is miracles happen. มีการอัศจรรย์มากมายเกิดขึ้น When you share the gospel, เมื่อเราแบ่งปันข่าวประเสริฐ it happened today. มันเกิดขึ้นวันนี้แหละ It happened in the Bible. มันก็เกิดขึ้นในพระคัมภีร์มันเหมือนกันเลย If you make your church members make exciting, then ask them practice 1 นำ 2. ถ้าสมาชิกคนอยากตื่นเต้นก็ให้เขาออกไปประกาศจะได้ตื่นเต้น So I believe Isan needs practice 1 นำ 2. ผมก็เลยเชื่อว่าภาคอีสานนี้แหละต้องไปทำ1 นำ And 2 1 นำ 2 is all church members can practice. สมาชิกทุกคนในคริสตจักรเราสามารถทำได้ Because this is easy and simple. เป็นสิ่งที่ง่ายๆเลย If your church member cannot read, illiterate, it's okay. They can share with the หนังสือ ถ้าสมาชิกไม่สามารถอ่านได้เขียนได้ไม่เป็นไรเลยเอาสามารถเอาหนังสือไปให้พี่น้องคนอื่นอ่านได้ I went to Surin, Jangwa Surin, the 2 weeks ago with Ajahn Charlie. 2 อาทิตย์ที่แล้วไปจังหวัดสุรินทร์นะคะกับอาจารย์ชาลี Some the grandma or the share the gospel, มีคนยากคนหนึ่งนะคะแบ่งปันข่าวประเสริฐได้ but they couldn't read the letter. แต่คนยากคนนี้อ่านหนังสือไม่ออก But they share the gospel and they received Christ. แต่สามารถแบ่งปันข่าวประเสริฐได้แล้วก็คนฟังนะคะก็รับเอาพระเยซูนะคะ Anyone can share the gospel. ทุกคนสามารถแบ่งปันข่าวประเสริฐได้ทุกคนเลย It's easy เป็นสิ่งง่าย and simple. เป็นสิ่งที่ง่ายๆเลย So every church member should practice 1 นำ 2. สมาชิกทุกคนในคริสตจักรเราควรจะทำ1 นำ 2 And when I come here in Isan, I realize there is a lot of problems here.
เมื่อผมมาที่อีสานผมก็ได้สัมผัสถึงปัญหามากมายที่เรามีที่นี่นะคะ As you know, there is a financial problem here, ก็มีปัญหาการเงิน and there is a family problems มีปัญ here, หาในครอบครัว drug problems, มีปัญหายา youth เสพติดมี problems, ปัญหา so many ปัญ problems. หาเยอะ So who can solve these problems? ๆใครสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ Nobody can solve this problem. พวกเราแก้ไขได้ไหม But if we pray and if we receive God's grace, then God will solve all those problems right away. แต่ถ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าเราขอการเมตตาของพระเจ้าพระเจ้าสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ So we have to trust God 100%. เราต้องไว้ใจในพระเจ้า 100% We the focus on practice evangelism and the discipleship and trust God 100%. โฟกัสของเรานะก็ต้องเป็นที่การแบ่งปันข่าวประเสริฐการประกาศแล้วก็ไว้ใจพระเจ้า That is the Nungnam. อันนี้แหละ1 So when I heard many report and testimony from the churches and Jamaat, เมื่อผมได้ข่าวเราได้คำพยานจากหลายๆคริสตจักรในภาคอีสาน some church, one church in the other Jangwat had 12 church members. มีคริสตจักรแห่งหนึ่งในจังหวัดอื่นนะคะมีสมาชิก12 คน This year 12 church members. Last year 12. 2 years, 3 years ago only 12 church members. ปีนี้ก็12 คนปีที่แล้วก็12 คนปีก่อนหน้านั้นก็12 คน Like this church is like God, never change. คริสตจักรนี้นะคะก็เป็นเหมือนพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง So this pastor only satisfied of these 12 church members. เสียพิบาลคนนั้นนะคะก็มีความพอใจนะคะที่มีสมาชิก12 คนก็มีความพอใจ So I met this pastor and I encourage. ผมก็เลยไปเจอเสียพิบาลคนนี้แล้วก็หนุนใจเขา Let's try to train your church members and let them practice the Nungnam song. ลองไปฝึกอบรมให้กับสมาชิกให้เขาได้รับการฝึกอบรม1 2 This pastor said, "Oh no, เสียพิ no บาล change ก็ป here. ฏิเสธไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก This village is the farm area. หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ทำนาทำไร่ For the most of people work in the field. ส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในนาในไร่ Not many young people here. ไม่ค่อยมีวัยรุ่น So we tried many things, but no change. เราก็พยายามมามากมายหลายอย่างแต่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง So I told to this pastor, let's try to practice Nungnam song only 1 month. ผมก็เลยเสนอให้เสียพิบาลคนนี้ก็ลองทำ1 2แค่เดือนเดียวลองทำดูนะ Let's try แค่ 1 ลอง month. ดู1 เดือน And then if no change in 1 month, I will give up. โอเคถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ผมก็จะปล่อยคุณไป Okay, so this pastor didn't have any confidence. เสียพิบาลคนนี้ไม่มีความมั่นใจเลย This pastor has a confidence, no change. เขามีความมั่นใจว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเขาคิดไว้อย่างนั้น So I trained these church members. ผมก็เลยทำการอบรมให้กับสมาชิกของอาจารย์ Every week, this samachik go out and share the gospel and pray for 2 people every day. ในทุกอาทิตย์ก็สมาชิกทุกคนก็ออกไปประกาศให้กับ2 คนแล้วก็อธิษฐานสำหรับคนที่เขาประกาศ And after 1 month, this church member become 28 people. แล้วก็หลังจาก1 เดือนนะคะก็มีสมาชิก28 คน Now 37 church members ตอน now. นี้นะคะ37 คน This pastor didn't have any confidence of a change, อาจารย์คนนั้นไม่มีความมั่นใจจะมีการเปลี่ยนแปลงเลย but just practice Nungnam song. แต่เขาก็ไปลองทำดู But there is a change. แต่ก็มีเปลี่ยนแปลงจริง There is one church in Korat. มีคริสตจักรอีกแห่งหนึ่งที่โคราช This pastor tried many programs.
ศิษยาภิบาลคนนี้ก็พยายามลองอะไรสารพัดอย่างแล้ว He wanted to change his church. ท่านก็อยากเปลี่ยนแปลงคริสตจักรของท่าน So he applied this program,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  many ท่านก็ได้ลอง programs. โปรแกรมนี้โปรแกรมนู้นโปรแกรมนั้นหลายโปรแกรม But no change. แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย So when I met him in the Kokkocho meeting, เมื่อผมเจอกับท่าน Ajahn, try to practice the Namsong ผม together. ก็เสนอไปเราลองไปทำหนึ่งนำสองด้วยกัน And I convinced him. แล้วผมก็หนุนใจท่าน And I went to his church and trained the church members. แล้วก็ไปที่คริสตจักรของท่านแล้วก็ทำอบรมหนึ่งนำสองให้กับสมาชิก And the pastor made the evangelism team. แล้วก็อาจารย์คนนั้นตั้งทีมประกาศ So every Sunday, all samachik, all church members go out and they share the gospel. เลยทุกวันอาทิตย์ก็สมาชิกทุกคนจะออกไปประกาศ And the evangelism team go to the visit the long time absent church members, all the church members. เลยทีมประกาศนี้ก็ออกไปประกาศที่ต่าง I got the report a couple of weeks ago. ๆแล้วก็2-3 อาทิตย์ที่แล้วก็ได้การรายงานตัวกลับมา This pastor said 137 new believers came in 2 months. ใน 2 เดือนมีคนเชื่อใหม่137 คน Hallelujah. Yes.